คนหนึ่งคนจะเหลืออยู่ก็คือการที่เขาจะเลือกทัศนคติของเขาไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด I'm sure you've heard it before that life is 10% what happens to you and 90% on how you react to it. คราวนี้นะครับก็คือเขาบอกนะครับว่า10% ของชีวิตเนี่ยก็คืออยู่ที่เราดำเนินอยู่นะครับแต่ 90% ที่เหลือเนี่ยก็คือความคิดที่เรามีต่อชีวิตของเรา And this is true. We have a choice. คือจริงๆแล้วนะครับนี่ก็คือใช่เลยนะครับ So why don't more people choose to change their attitude? แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ทำไมเขาไม่เลือกที่จะเปลี่ยนทัศนคติล่ะครับ Maybe because of conditioning. บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือเปล่าครับ These elephants, they can carry tons of load using their trunks. คือช้างเหล่านี้นะครับเขาสามารถที่จะยกท่อนไม้นะครับที่มีน้ำหนักหลายตันได้ But have you seen an elephant that is being tied with a rope and tied in a small wooden stake? แต่เคยเห็นไหมครับว่าจะมีช้างที่ถูกมัดเอาไว้แล้วก็ถูกมัดไว้กับท่อนไม้แล้วก็ลากมันไปด้วย And it seems that they can break that rope. และบางทีเขาก็ไม่สามารถทำให้เชือกเส้นนั้นขาดได้ Why is that? ทำไมครับ Because they are conditioned while they were still young. เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ในสภาพนั้นตั้งแต่เกิด When they were still young, they were tied with a chain, just like that picture, and a strong, immovable iron stake. คือณตอนนั้นนะครับตั้งแต่เล็กๆช้างเหล่านี้ก็ถูกมัดไว้กับโซ่ถูกขึงไว้กับโซ่นะครับ He discovers that no matter how hard he tries, he can break the chain or move the stake. คือไม่ว่าเขาจะทำยังไงนะครับเขาก็ไม่สามารถทำให้โซ่เส้นนี้ขาดได้ Then no matter how large or strong the elephant becomes, he continues to believe he can move as long as he sees the stake on the ground beside him. และช้างเหล่านี้นะครับก็ยังคิดเสมอว่ายังไงถึงเขาจะเติบโตแข็งแรงยังไงก็เหอะนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีโซ่ติดไปกับเท้า Their minds ก็ have ยัง been ไม่สามารถที่ conditioned. จะออกมาได้ Their minds have been conditioned to believe that they will never be able to break free from the stake. คือเมื่อไหร่ที่สมองของช้างเหล่านี้นะครับหรือความคิดของเขาเนี่ยยังคิดอยู่เสมอว่าถ้ามีโซ่ขึงอยู่เขาก็จะไม่สามารถหลุดออกมาจากสภาพนี้ได้ If this elephant only knew the truth, he could easily break that rope. แต่ถ้าเกิดว่าช้างเหล่านี้นะครับได้รู้ความจริงเขาก็สามารถหลุดออกมาจากโซ่เส้นนี้ได้ Okay, for the next question. คำถามต่อไปครับ If we can change our attitude, then what should our attitude be like? ถ้าเกิดว่าพวกเราทุกคนนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเราได้เราจะเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นอย่างไรครับ Okay, Philippians 2 verse 5 says here, your attitude should be the same as that of Christ Jesus. คือได้บอกไว้นะครับในฟิลิปปีนะครับบทที่2ข้อที่5นะครับว่าทัศนคติของเราเนี่ยควรจะเป็นอย่างพระเยซูคริสต์ Following Christ's attitude can change the entire course of your life for better. คือเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนทัศนคติของเรานะครับอย่างพระเยซูเนี่ยชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราครับก็จะเปลี่ยนแปลง With his attitude, you can grow in virtue, relate to others with authenticity, and make a difference even in the midst of a culture that has a whole different mindset. คือเมื่อไหร่นะครับที่เราได้มีทัศนคติกับพระเยซูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแง่มุมในการกระทำและการดำเนินชีวิตของเราทุกอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นครับ Okay, what was the attitude of Jesus like? แล้วคำถามมีว่านะครับก็คือพระเยซูคริสต์มีทัศนคติอย่างไรครับ He was secure. He was free of doubt and fear. พระเยซูคริสต์เขาอิสระต่อการไม่มีความเชื่อคือพระเยซูคริสต์นะครับมีความเชื่อมั่นมุ่งมั่นตลอดเวลา In Philippians 2 verses 6 and 7 it says here, who being in every nature of God did not consider equality with God something to be grasped. 7, but made himself nothing, taking the very nature of a servant, being made in human likeness.
ได้กล่าวไว้นะครับในฟิลิปปีบทที่2นะครับข้อที่6และ7นะครับพระองค์นั้นทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการที่เท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นการต้องสงวนไว้แต่ได้ย่อมสละแล้วรับสภาพอย่างทาสอุบัติมีรูปกายเหมือนมนุษย์ Have you ever stopped to think about how much of your energy, time, and resources are used up trying to prove we are people worth? อยากจะถามคำถามนี้นะครับว่าเราได้ใช้แรงกายและแรงใจทั้งหมดเท่าไหร่และแค่ไหนนะครับเมื่อไหร่ที่เราอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างให้มนุษย์ได้เห็น We buy things, we punish our bodies to be fit, we join the right clubs and send our children to the right school, all in vain in attempt to say, look at me, I'm a person worth. คือบางทีนะครับเรามักจะซื้อสิ่งของที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อและบางทีเราก็ลงโทษตัวเองอยากที่จะผอมหรืออยากที่จะฟิตกว่านี้หรือบางทีส่งลูกเข้าเรียนที่เหมาะสมหรือที่โด่งดังเพื่อที่จะพิสูจน์ให้ผู้อื่นเห็นว่าเราเป็นคนที่มีค่าหรือเปล่าครับ Jesus on the other hand simply went about his business, doing his thing, resting in the knowledge that he was loved beyond measure by his Father. คืออย่างพระเยซูคริสต์นะครับเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเขาดำเนินชีวิตอย่างที่เขาสมควรจะเป็นเพราะเขารู้เสมอว่าพระบิดาที่อยู่เบื้องบนรักเขาเสมอครับ Jesus was secure. Next, he was selfless, or he obeyed. He put others first. Selfless. คือพระเยซูนะครับมีลักษณะนิสัยที่เขาไม่เคยเห็นแก่ตัวนะครับเขาจะเห็นผู้อื่นเสมอ Again in Philippians 2 verses 3 and 4 it says here, Then make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and purpose. Do nothing out of selfish ambition or vain conceit, but in humility consider others better than yourselves. คือได้กล่าวไว้ครับว่ามีความรักอย่างเดียวกันมีใจรู้สึกและคิดพร้อมเพรียงกันคือไม่ทำประการใดในทางพึ่งเถียงกันหรืออวดดีไปเปล่าๆแต่ให้ทุกคนมีใจถ่อมลงคือว่าคนอื่นดีกว่าตัวอย่าให้ต่างคนต่างคิดแต่การงานของตนฝ่ายเดียวแต่ให้คิดถึงการงานของคนอื่นด้วยท่านทั้งหลายจงมีน้ำใจอย่างนี้ Can you imagine how our world look like if we only do what Jesus said? คืออยากที่จะให้เราทุกคนนะครับได้คิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีทัศนคติอย่างพระเยซูคริสต์นะครับโลกของเราจะเป็นอย่างไรครับณวันนี้ Jesus said, I am going to put others first. พระเยซูได้กล่าวไว้ว่าตัวเขาเองจะเอาคนอื่นมาเป็นอันดับหนึ่ง Okay, number 3. He was submissive, or he obeyed and yielded. เขาเป็นคนพระเยซูนะครับได้ถวายตัว Okay, in verse 6, it says here, and being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on a cross. คือได้กล่าวไว้นะครับว่าพระองค์นั้นทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการที่เท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นการที่ต้องสงวนไว้แต่ได้ยอมสละแล้วรับสภาพอย่างทาสครับ Number 4, he was single-minded. Jesus has one driving purpose. คือพระเยซูนะครับมีเป้าหมายเดียวมาเสมอครับ Okay, I know it's time to wrap this up. We have talked about attitude, what's its meaning. We've talked how important it is, and we've decided that we can change attitude. And the best model we have is Jesus. คือณตอนนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่านะครับว่าทัศนคตินิสัยนี้คืออะไรเราสามารถเปลี่ยนมันได้หรือเปล่าเราก็ได้รู้นะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนมันได้และตัวอย่างสำคัญที่สุดก็คือพระเยซูคริสต์ Okay, for the final question. How are we going to change our attitude to be more like Jesus? คำถามที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเราจะเปลี่ยนแปลงทัศนคติอย่างไรเพื่อที่จะมีลักษณะให้เหมือนพระเยซูมากที่สุด Okay, there are 3 essentials on how we can change our attitude. First is get a plan. In Proverbs 14 verse 22, it says, Do not those who plot evil go astray, but those who plan what is good find love and faithfulness.